ส่วนคนโสดในคืนนี้ไปซี่กันต่อจ้าไอ้โยมาเปลี่ยนอาชีพวางข้อก่อนแล้วมาถือไมค์ขับน้องเลิกกันนะโมก็ถือเป็นเดียวเลยเข้ามาทำให้ใจของฉันละลายมันละลายอยากจะได้กินเธอทั้งทำไมใครจะมารู้ว่ายังไงได้ชอบอะไรกันบอกฉันแล้วฉันจะหาให้ก็ไม่ได้เรื่องมันไรมันไม่ได้ดีมันไรเราเองจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็ไม่ได้รักจะมาในวันที่ร้อนที่ต้องไปนั่งสิ่งที่น่าตาเลยก็ไม่หัวใจให้เธอไปตกลงชีวิตตอนนี้มีเพียงเธอในวันที่ฉันเลิกแก่ไปจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่เคยเห็นไม่ดีบางทีนั้นอยู่ลำบากเอาเรื่องมาแต่เธอทองไม่พอใช้ก็บอกที่ภายในที่บอกกันที่ภายในโกรธบ้างกันที่ใจมันยังเธอพลาดหน้าตาไม่ได้ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดที่ชีวิตตอนนี้มีเพียงเธอเท่านั้นโกรธอย่างที่ความกันทำไมหัวใจฉันตีโตจากผู้สาวเจ้าเป็นครั้งแรกที่ใบปอทีวีโออิสรินกับคุณนะจากวันที่3ค่ะผมนะครับครั้งแรกเด็กผมมาก็ปวดหัวเช่นน้ำต้องเป็นตาเปียเป็นนักร้องรถแห่ด้วยคอนเสิร์ตด้วยยอดเยี่ยมเลยใส่ด้วยนะยังโสดไปโตก็โสดนะสำหรับใครที่ก็ยังไม่เจออยากให้เป็นผู้รับงานแทนที่ผู้ไม่เป็นแต่จริงเป็นแทนใจงานเอาไปทำได้ก่อน
อยู่ได้ไม่เห็นแต่สิ่งที่แท้ใจใครไม่ขอไปนักขอไปนักตั้งเลย One, two, three, go! ขอไปนั่งขอไปนั่งนั่ง